นั่งกุมขมับกันทั้งคณะรัฐมนตรีเพราะเป็นห่วงชะตากรรมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเหมือนเดินไต่เส้นลวดจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30ต้องมาตกมาตายเอาง่ายๆกับปัญหาสะดุดขาตัวเองล้มผลพวงจากการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานอดีตนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้าของฉายาทนายถุงขนมตามที่นักข่าวสายการเมืองเรียกขานลุ้นกันใจระทึกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาในรูปใดเป็นเหตุให้บรรดาเซียนการเมืองออกมาช่วยรุมฟันธงอาทิประพันธ์คูณมี1 ใน 40 สวที่ยื่นเรื่องสอยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเพราะตั้งคนมีมนทินขึ้นทูลเกล้าขัดจริยธรรมสวมบทหมอดูชี้ชะตาล่วงหน้าว่าเปอร์เซ็นต์รอดยากนับถอยหลังไม่เกิน3 เดือนได้รู้ดำรู้แดงผลออกมาใน2 ทางเท่านั้นคือ 1. นายกรัฐมนตรีตกเก้าอี้ต้องสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่จากที่ประชุมรัฐสภาหรือ 2. ดวงเฮงศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องนายกรัฐมนตรีเศรษฐารอดตัวไปดังนั้นขณะนี้รัฐบาลอยู่ในภาวะความเสี่ยงขั้นสูงไม่ต่างจากเซียนการเมืองอย่างเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชมองข้ามสเต็ปไปไกลกว่านั้นคือพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังแนบแน่นกันดีอยู่หรือไม่หากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาตกเก้าอี้กลางอากาศหรือจะแตกหักทางการเมืองกันแล้วหรือยังเทพไทยสวมบทโหนการเมืองทำนายว่าดีลรับกลับบ้านระหว่างผู้นำสูงสุดเพื่อไทยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ไม่น่าจะเชื่อมโยงกับตุลาการพิวัตรที่ต้องมาเขี่ยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาปลิวตกเก้าอี้เพราะทั้ง2 ฝ่ายไม่พร้อมแตกหักกันฝ่ายระบอบทักษิณยังไม่มีตัวตายตัวแทนขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและไม่ยอมยกอำนาจนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคการเมืองอื่นหรือไม่พร้อมที่จะเป็นศัตรูกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งเคยได้รับบทเรียนอันแสนเจ็บปวดมาแล้วว่าเมื่อเผชิญกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีแต่เจ็บตัวและฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่มีตัวตายตัวแทนของฝ่ายตนจำใจต้องใช้บริการผู้นำสูงสุดเพื่อไทยไปพางก่อนเพื่อต่อกรกับพรรคก้าวไกลดีกว่าปล่อยให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องสามัคคีกันต่อไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่หรือจนกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีผู้นำทางการเมืองโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของประชาชนพอจะสู้ตัวกับผู้นำของพรรคก้าวไกลได้สรุปคือทั้ง2 ฝ่ายยังหนุนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาให้ไปต่อยกเว้นเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองแบบคาดไม่ฝันจู่ๆศาลรัฐธรรมนูญให้เศรษฐาพ้นตำแหน่งทำให้ทั้ง2 ฝ่ายต้องมาทบทวนดีลการเมืองกันใหม่จริงเท็จประการใดที่1 ใน 40 สวฟันธงหรือคือการเมืองวิเคราะห์ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูงนั่นแค่มรสุมลูกแรกที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาต้องกัดฟันฝ่าไปให้ได้ยังไม่นับรวมถึงมรสุมทางเศรษฐกิจที่กำลังถาโถมเนื่องจากเริ่มเห็นสัญญาร้ายทางเศรษฐกิจเริ่มตั้งเขาภายหลังรู้ตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาขี้เหร่ทำนายกรัฐมนตรีเศรษฐานั่งไม่ติดเก้าอี้นัดเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจด่วนในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้จับตามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นจะทะลักออกมาไม่ขาดสายอย่างแน่นอนเพื่อกระชากกำลังซื้อดูแลปัญหาสินค้าราคาแพงหรือค่าครองชีพที่สูงขึ้นมรสุมอีกระลอกที่รัฐบาลต้องเตรียมการรับมือเพราะใกล้ดีเดย์1 ตุลาคมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ 400 บาทคือ1 นโยบายเรือธงของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแม้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงต้องการกระชากไปให้ถึงวันละ 600 บาทก็ตามแต่ตั้งเงื่อนไขไว้ที่ภายใน 4 ปีข้างหน้าแต่เฉพาะหน้าณเวลานี้ขอแค่วันละ 400 บาทแต่การขึ้นค่าแรงรอบนี้เกิดกระแสต่อต้านสูงจากภาคเอกชนหรือฝ่ายนายจ้างข่าวว่าเริ่มก่อวอร์ดหากขึ้นจริงอาจมีการฟ้องศาลเพื่อให้แตะเบรกขึ้นค่าแรงเพราะฝ่ายนายจ้างหวั่นเกรงว่าจะกระทบเศรษฐกิจในภาพรวมดังนั้นต้องจับตาว่า 1 ตุลาคมนี้ทยอยปรับหรือปรับขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเพราะผู้ใช้แรงงาน30 กว่าล้านคนตั้งตารอแล้วว่าจะปรับขึ้นพร้อมกันทุกจังหวัดแต่หากเป็นการทยอยปรับบางจังหวัดรัฐบาลจะถูกโจมตีว่านโยบายไม่ตรงปกทำไม่ได้ตามที่ประกาศไว้ไม่ต่างจากอีกมรสุมทางการเมืองอีกลูกที่รอวันถาโถมเข้าใส่นั่นคือนิรโทษกรรมเหมาเข่งล้างผิดคดี112ขณะนี้เกิดความขัดแย้งกันระหว่าง2 ขั้วความคิดที่เห็นต่างระหว่างกลุ่มปกป้องสถาบันประกอบด้วยกลุ่มอาชีวราชภักดีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกลุ่มประชาพรรคพิทักษ์สถาบันตบเท้ายื่นหนังสือกดดันคณะกรรมาการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเพื่อคัดค้านนิรโทษกรรมเหมาเข่งล้างผิดฟอกขาวคดี112ที่นำเสนอโดยกลุ่มทะลุฟ้าที่มีรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกูลและมายพัทราวลีธนกิจวิบูลย์ผลเป็นแกนนำเพราะเห็นว่าความผิดตามมาตรา112เป็นความผิดอาญาและความมั่นคงขอให้ไปต่อสู้กันในชั้นศาลตามกระบวนการยุติธรรมอย่าทำความผิดแล้วมาขออภัยโทษหรือนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองพร้อมกับกระแทกไปยังผู้ใหญ่ที่ให้ท้ายอยู่เบื้องหลังมุดอยู่ใต้กระโปรงเด็ก
สั่งให้เด็กออกไปทำผิดกฎหมายพวกนี้คือคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากนิรโทษกรรมมาตรา112ขอให้ย้อนกลับไปดูว่าใครมีคดีมาตรานี้ติดตัวอยู่บ้างขณะที่ก่อนหน้านี้กลุ่มทะลุฟ้าบุกไปกดดันให้รัฐบาลบรรจุคดี112เป็นคดีทางการเมืองคือสิทธิการประกันตัวให้ผู้ต้องขังทุกคนโดยมีรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานกรรมาธิการออกมาเด้งรับลูกข้อเรียกร้องขณะที่ตัวแทนรัฐบาลได้แต่แบ่งรับแบ่งสู้การนิรโทษกรรมในคดีมาตรา112ได้ถูกบรรจุในชั้นกรรมาธิการไม่ได้ตัดออกไปเพียงแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรึกษาหารือถึงข้อดีข้อเสียไล่ตั้งแต่ชะตากรรมนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไต่บนเส้นลวดมรสุมทางเศรษฐกิจถาโถมตัวเลข GDP ออกมาขี้เหร่ขึ้นค่าแรง400 บาทภาคเอกชนต่อต้านหวาดผวาจะซ้ำเติมเศรษฐกิจหรือนิรโทษกรรมร้างผิดคดี112บีบรัฐบาลจนหน้าเขียวให้ยอมรับในข้อเสนอของฝ่ายตนรัฐบาลเศรษฐาจะโต้คลื่นมรสุมทางการเมืองและเศรษฐกิจไปได้หรือไม่รอดูอย่ากระพริบตารัฐบาลเอาอยู่หรือเซถลามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ